มีมีเบอร์เด็กๆเลยอะจริงๆโอ้ตายแล้วยอดจริงๆโอ้ไม่เสียเวลาโอ้ฮะทางชันนี่กูต้องไปถึงนู่นใช่ไหมไวจังเบียกไม่อยู่เขาไม่หมดเลยโอ้นี่เบิร์นอย่างดีเลยเนี่ยเอาละฮึดฮึดฮึดชันไปไหนเดินชันไปบรรยากาศน่านอนมากลมลื่นสวยงามและชันและนึกมันหนักมือเร็วสดชื่นจังสดชื่นสดชื่นจังเลยนี่ป่ากล้วยแล้วเหรอนี่ก็มาได้ยังไม่ครึ่งทางเลยครึ่งทางยังไม่ได้แล้ว
ไปจุดกลางเต็นท์ครับไปกับเต็นท์ข้างล่างเป็นเต็นท์ใช่ไหมใช่ครับโอเคผมนึกว่าหลงทาง ระวังเขาเสือย่อๆหน่อยที่เราต้องพกกระป๋องอะ